วัสดีครับท่านผู้ชมผมเอ็มก้วยเบลน่าวันนี้เราอยู่ที่สะพานประตูที่แสมสารครับวันนี้วันจันทร์ที่20ธันวาคมเดี๋ยวเราจะไปลองดูวันนี้จะลองตกปลากับตกหมึกวันนี้เราเพิ่งมาถึงตอนนี้บ่าย3กว่าเกือบ4โมงละโอเคเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับหุยโดนเลยท่านผู้ชมว้าวจิ๋วลูกหมึกมีตัวด้วยมันอยู่ล่างมากปล่อยลงสลงลึกล่างเลยเดี๋ยวเอาให้ตัวนึงปราสาทเล็กใครได้ก่อนแล้ว
อะไร นะพอได้แล้ว ได้แล้วต้องขัดด้วย เอ้ยไม่ต้องเดี๋ยวพ่อทำเอง ต้องขัดด้วยอืม นั่น ล่วงขึ้นไปแล้วยอยยอยขึ้นมันล่วงขึ้นไปปลา อืม ห้ามเด็ดเดี่ยวการเรามันจะขาด อุ้ยปลานี้ด้วยหึปลากระพงพงข้างปาก ว้าวพอได้ปลาแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน แต่ลูกดูปลาก่อน มันอ้วนดีนะ ชอบมัน